สวัสดีครับวันนี้จะมาชวนคุยถึงตัว Morph Transition Effect ใน PowerPoint กันนะครับเป็น Transition Effect ตัวหนึ่งที่ช่วยให้การเปลี่ยนสไลด์ Transition ระหว่างสไลด์ของเราดู Professional ยิ่งขึ้นตัวอย่างเช่นในหน้าที่1ตอนนี้เป็นคำว่า Listen นะครับหน้าที่2เป็นคำว่า Silent ถ้าเกิดเราใช้ Morph Effect เข้ามาช่วยในการ transition ระหว่างหน้าเราอาจจะใช้เป็น effect option ที่เป็น character morphing นะครับก็จะเป็นแบบนี้เปิดให้ดูอีกทีนึงนี่คือตัวอย่างหนึ่งหรือถ้าเป็นเชฟที่จะเป็นรูปสมมุติว่าเรามีรูปสี่เหลี่ยมในหน้าหนึ่งแล้วหน้าถัดไปเราเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่ขยายใหญ่ขึ้นเปลี่ยนตำแหน่งเปลี่ยนสีเราก็ใช้ morph มาทำ transition effect แบบนี้ก็ได้ใครที่เคยใช้ morph อาจจะเคยเจอปัญหานิดนึงว่าถ้าเป็นเชฟที่เป็นคนละเชฟกันเช่นเป็นสี่เหลี่ยมกับวงกลมเราใช้ morph มันจะดูเหมือนจะไม่เวิร์กสิ่งที่หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบคือจริงๆมันทำให้เวิร์กได้ด้วยการใช้เครื่องหมายใช้ตัวเครื่องหมายตกใจเข้ามาช่วยโดยการที่เราไปที่ Home Arrange แล้วก็ Selection Pane แล้วเราก็เปลี่ยนชื่อของเชฟเนี้ยด้วยการใช้เครื่องหมายตกใจเข้ามาช่วยใส่เครื่องหมายตกใจ2ครั้งนะครับแล้วก็ใส่ชื่อเช่นเชฟแล้วเราก็ copy ไว้ตรงนี้เรา copy ไว้แล้วก็ไปทำให้อีกเชฟหนึ่งเป็นชื่อเดียวกันก็แปะลงไปทำเพียงเท่านี้ครับใส่เครื่องหมายตกใจ2อันหน้าชื่อแล้วให้เป็นชื่อเดียวกันก็จะทำให้ Morph Transition work ได้แม้ว่าจะเป็นเชฟคนละรูปก็ตาม